มาดามวิลล่าสวัสดีค่ะเทศกาลแห่งความสุขใกล้เข้ามาแล้วนะคะที่วิลล่ามาร์เก็ตของเรามีสินค้าปีใหม่และคริสต์มาสเพียบเลยค่ะมาดามเลยอดที่จะหยิบมารีวิวให้ทุกคนดูไม่ได้วันนี้นะคะมาดามเลือกหยิบตัว Cadbury Dairy Milk Advent Calendar มาอันบ็อกซ์ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะซึ่งขนมตัวนี้นะคะจะเป็นช่องให้เราแกะค่ะมีตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่24ธันวาคมก่อนถึงวันคริสต์มาสแต่ละช่องนะคะก็จะมีข้อความหรือรูปสัญลักษณ์ต่างๆให้เราได้ลุ้นกันแถมลุ้นแบบคูณ2เพราะขนมช็อกโกแลตข้างในจะเป็นรูปต่างๆเกี่ยวกับวันคริสต์มาสให้เราได้ลุ้นกันอีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นช็อกโกแลตที่อร่อยและตื่นเต้นที่สุดเท่าที่มาดามเคยทานมาเลยคุณหนูๆต้องชอบแน่นอนมาดามคอนเฟิร์มคริสต์มาสนี้นะคะใครอยากสนุกและลุ้นเหมือนมาดามนะคะเข้าช็อป villamarket.com แล้วกดสั่งได้เลยแอบกระซิบนิดนึงนะคะต้องรีบๆกันหน่อยเพราะตัวนี้ขายดีมากขอให้วิลล่ามาร์เก็ตเป็นส่วนหนึ่งในการส่งความสุขให้ทุกคนนะคะ Merry Christmas ค่ะ